ก็เกี่ยวโยงว่า ชื่อน้องก้อนเมฆ น้องใส่รุ้งแต่มีความใกล้เคียงไหม เอาเป็นว่าเป็นชื่อที่คิดไม่ถึง ยุ พูดอย่างนี้ละ ยุน้องยุจะชื่ออะไรน้องสาวยุจะชื่ออะไร เฮ้ยยูอย่าบอกยูมันรู้ ยุรู้เหรอ บอกไม่ได้ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้อง อะไร ชื่ออะไร โนบอกไม่ได้บอกไม่ น้ ได้ องชื่ออะไรลูก ไม่ได้ โอ้โหโดนเก็บตัวเลยอ่ะ ไอ้นี่ลากตัวไปเลยคืออะไรวะ